นะครับสำหรับคลิปวันนี้น้องๆอย่าลืมกดติดตามแบบนี้เลยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแบบนี้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ชมคลิปใหม่ๆก่อนใครอื่นเลย